แย่แล้วตื่นสายไป10 นาทีแย่แล้วตื่นสายไป10 นาทีใจเย็นๆยังทันอยู่ใจเย็นๆยังทันอยู่วันแรกจะไปสายไม่ได้นะวันแรกจะไปสายไม่ได้นะออฟฟิศแนนเข้า9 โมงใช่ไหมออฟฟิศแนนเข้า9 โมงใช่ไหมใช่แต่ไปทำงานวันแรกต้องเผื่อเวลาใช่แต่ไปทำงานวันแรกต้องเผื่อเวลาอย่าลืมคีย์การ์ดนะอย่าลืมคีย์การ์ดนะได้ค่ะขอบใจที่เตือนนะได้ค่ะขอบใจที่เตือนนะชุดสวยมากดูเป็นสาวออฟฟิศแล้วชุดสวยมากดูเป็นสาวออฟฟิศแล้วตื่นเต้นสุดๆเลยตื่นเต้นสุดๆเลยคนยังไม่เยอะนะดีจังคนยังไม่เยอะนะดีจังใช่เราเผื่อเวลาไว้เยอะเลยใช่เราเผื่อเวลาไว้เยอะเลยแต่อีกสักพักคนจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่อีกสักพักคนจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอีกกี่สถานีถึงออฟฟิศนะอีกกี่สถานีถึงออฟฟิศนะอีก3 สถานีเองเดี๋ยวก็ถึงโซนออฟฟิศแล้วอีก3 สถานีเองเดี๋ยวก็ถึงโซนออฟฟิศแล้วคอนโดเธอทำเลดีมากเดินทางสะดวกคอนโดเธอทำเลดีมากเดินทางสะดวกนั่นสิอยู่กรุงเทพต้องเลือกที่พักใกล้ที่ทำงานนั่นสิอยู่กรุงเทพต้องเลือกที่พักใกล้ที่ทำงานเย็นนี้เจอกันที่คอนโดนะโชคดีวันแรกเย็นนี้เจอกันที่คอนโดนะโชคดีวันแรกขอบใจจ้าแล้วเจอกันขอบใจจ้าแล้วเจอกัน アイケイドラสวัสดีค่ะ มารายงานตัวพนักงานใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ มารายงานตัวพนักงานใหม่ค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ แนนค่ะ แผนกการตลาด แนนค่ะ แผนกการตลาด ขึ้นลิฟต์ไปชั้น24ค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้น24ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะ แนนใช่ไหม ยินดีต้อนรับนะ แนนใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พี่ชื่อแอน เป็นหัวหน้าทีม พี่ชื่อแอน เป็นหัวหน้าทีม ตัวแนนอยู่ริมหน้าต่าง วิวสวยเลย ตัวแนนอยู่ริมหน้าต่าง วิวสวยเลย มองเห็นทั้งเมืองเลยค่ะ สูงจัง มองเห็นทั้งเมืองเลยค่ะ สูงจัง เดี๋ยว10 โมงมีประชุมทีมนะ เดี๋ยว10 โมงมีประชุมทีมนะ The quarterly projections look excellent. I agree. The team did a wonderful job. สวัสดีครับ ผมต้น นั่งโต๊ะข้างๆ สวัสดีครับ ผมต้น นั่งโต๊ะข้างๆ สวัสดีค่ะ แนนค่ะ เพิ่งเริ่มงานวันนี้ สวัสดีค่ะ แนนค่ะ เพิ่งเริ่มงานวันนี้ มีอะไรถามผมได้เลยนะครับ มีอะไรถามผมได้เลยนะครับ ต่อ Wi-Fi ออฟฟิศยังไงคะ ต่อ Wi-Fi ออฟฟิศยังไงคะ เดี๋ยวผมช่วยตั้งค่าให้ครับ เดี๋ยวผมช่วยตั้งค่าให้ครับ ระบบแชทของบริษัทใช้ตัวไหนคะ ระบบแชทของบริษัทใช้ตัวไหนคะ เดี๋ยวไอทีมาลงโปรแกรมให้ครับ เดี๋ยวไอทีมาลงโปรแกรมให้ครับ
ทุกคนใจดีจัง ทุกคนใจดีจัง ที่นี่ทีมเวิร์กดีครับ ที่นี่ทีมเวิร์กดีครับ เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันครับ เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันครับ แถวนี้มีอะไรอร่อยคะ แถวนี้มีอะไรอร่อยคะ ร้านป้าข้างตึกกะเพราเด็ดมาก ร้านป้าข้างตึกกะเพราเด็ดมาก สั่งอะไรดีจ๊ะ สั่งอะไรดีจ๊ะ กะเพราหมูไข่ดาวค่ะ ไม่เผ็ดมาก กะเพราหมูไข่ดาวค่ะ ไม่เผ็ดมาก นั่งรวมโต๊ะกับคนอื่นได้ไหมจ๊ะ โต๊ะเต็ม นั่งรวมโต๊ะกับคนอื่นได้ไหมจ๊ะ โต๊ะเต็ม ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอโทษนะคะ ตรงนี้มีคนนั่งไหมคะ ขอโทษนะคะ ตรงนี้มีคนนั่งไหมคะ ไม่มีค่ะ นั่งได้เลยค่ะ ไม่มีค่ะ นั่งได้เลยค่ะ ตอนเที่ยงแถวออฟฟิศต้องแชร์โต๊ะครับ ตอนเที่ยงแถวออฟฟิศต้องแชร์โต๊ะครับ ที่เชียงใหม่ไม่ค่อยเจอแบบนี้ ที่เชียงใหม่ไม่ค่อยเจอแบบนี้ เดี๋ยวก็ชินครับ กรุงเทพอะไรก็เร็วไปหมด เดี๋ยวก็ชินครับ กรุงเทพอะไรก็เร็วไปหมด อร่อยจริงด้วย เผ็ดกำลังดี อร่อยจริงด้วย เผ็ดกำลังดี This fried chicken is absolutely perfect today. I know, the spice mix is fantastic. You two are too kind, but it really is delicious. เป็นยังไงบ้างลูกวันแรก เป็นยังไงบ้างลูกวันแรก เหนื่อยแต่สนุกค่ะแม่ เหนื่อยแต่สนุกค่ะแม่ เพื่อนร่วมงานใจดีไหม เพื่อนร่วมงานใจดีไหม ใจดีค่ะ หัวหน้าก็น่ารัก ใจดีค่ะ หัวหน้าก็น่ารัก กินข้าวหรือยัง อย่าลืมดูแลตัวเองนะ กินข้าวหรือยัง อย่าลืมดูแลตัวเองนะ กินแล้วค่ะ คิดถึงข้าวซอยแม่จัง กินแล้วค่ะ คิดถึงข้าวซอยแม่จัง สงกรานต์กลับมา แม่ทำให้กินเลย สงกรานต์กลับมา แม่ทำให้กินเลย สัญญานะคะ สัญญานะคะ สู้ๆนะลูก แม่เป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะลูก แม่เป็นกำลังใจให้ I really miss talking to you. It is so good to see you. เริ่มประชุมกันเลยนะ เริ่มประชุมกันเลยนะ ต้น รายงานเรื่องส่งออกหน่อย ต้น รายงานเรื่องส่งออกหน่อย ตลาดจีนและญี่ปุ่นโตขึ้นมากครับ ตลาดจีนและญี่ปุ่นโตขึ้นมากครับ ยอดขายทะลุเป้าเลยครับ ยอดขายทะลุเป้าเลยครับ ดีมาก พี่อนุมัติให้ทำตามแผนต่อเลย ดีมาก พี่อนุมัติให้ทำตามแผนต่อเลย ส่วนแนนพี่มีโปรเจกต์ใหม่ให้ ส่วนแนนพี่มีโปรเจกต์ใหม่ให้นานอะไรคะพี่แอนนานอะไรคะพี่แอนพี่อยากให้แนนหาพาร์ทเนอร์ที่ยุโรป พี่อยากให้แนนหาพาร์ทเนอร์ที่ยุโรป เราจะเริ่มส่งออกสินค้าไปที่นั่น เราจะเริ่มส่งออกสินค้าไปที่นั่น ตลาดยุโรปท้าทายมากค่ะ ตลาดยุโรปท้าทายมากค่ะ แนนจะรีบหาข้อมูลนะคะ แนนจะรีบหาข้อมูลนะคะ ถ้าต้องการข้อมูล ถามผมได้นะครับ ถ้าต้องการข้อมูล ถามผมได้นะครับ ขอบคุณค่ะพี่ต้น ขอบคุณค่ะพี่ต้น โอเค ทุกคนลุยงานได้ เลิกประชุมค่ะ โอเค ทุกคนลุยงานได้ เลิกประชุมค่ะ Huh. Our projection shows steady growth for the quarter.
ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมาก ช่วงนี้หน้าฝนครับ ต้องพกร่มไว้ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ต้องพกร่มไว้ ฝนตกหนักแบบนี้น้ำจะท่วมไหมคะ ฝนตกหนักแบบนี้น้ำจะท่วมไหมคะ มีโอกาสครับ แถวนี้น้ำท่วมบ่อย มีโอกาสครับ แถวนี้น้ำท่วมบ่อย ช่วงนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างครับ ปรับตัวอยู่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ปรับตัวอยู่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย แรกๆก็แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ชิน แรกๆก็แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ชิน แล้วคุณต้นทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ แล้วคุณต้นทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ ประมาณ2 ปีแล้วครับ ประมาณ2 ปีแล้วครับ แล้วนี่เป็นงานแรกของคุณแนนหรือเปล่าครับ แล้วนี่เป็นงานแรกของคุณแนนหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะเพิ่งเรียนจบมา ใช่ค่ะเพิ่งเรียนจบมา แล้วคุณแนนพักอยู่แถวไหนครับ แล้วคุณแนนพักอยู่แถวไหนครับ อยู่แถวอ่อนนุชค่ะ อยู่แถวอ่อนนุชค่ะ อ๋อ ไม่ไกลมาก นั่ง BTS สะดวกครับ อ๋อ ไม่ไกลมาก นั่ง BTS สะดวกครับ แล้วคุณต้นล่ะคะ อยู่แถวไหน แล้วคุณต้นล่ะคะ อยู่แถวไหน ผมอยู่แถวพระราม 9 ครับ ผมอยู่แถวพระราม 9 ครับ The rain is actually quite refreshing tonight. Yes, it gives the city such a beautiful glow. สุกแล้วไปฉลองน้องใหม่กัน สุกแล้วไปฉลองน้องใหม่กัน ไปไหนกันคะ ไปไหนกันคะ หมูกระทะร้านประจำครับ หมูกระทะร้านประจำครับ ครบสัปดาห์แรกพอดีเลยค่ะ ครบสัปดาห์แรกพอดีเลยค่ะ เร็วเหมือนกันนะ เป็นยังไงบ้างล่ะ เร็วเหมือนกันนะ เป็นยังไงบ้างล่ะ สนุกดีค่ะ ได้เรียนรู้เยอะเลย สนุกดีค่ะ ได้เรียนรู้เยอะเลย เก่งนะครับ อาทิตย์เดียวเริ่มคล่องแล้ว เก่งนะครับ อาทิตย์เดียวเริ่มคล่องแล้ว น้ำจิ้มร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ น้ำจิ้มร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ มื้อนี้พี่เลี้ยงเอง ยินดีต้อนรับเข้าทีม มื้อนี้พี่เลี้ยงเอง ยินดีต้อนรับเข้าทีม ขอบคุณพี่แอนมากค่ะ ขอบคุณพี่แอนมากค่ะ This grilled meat is absolutely delicious tonight. The spices are perfectly balanced. I am so glad we came here. อยู่กรุงเทพมาเดือนหนึ่งแล้ว เป็นไงบ้าง ปรับตัวได้หรือยัง อยู่กรุงเทพมาเดือนหนึ่งแล้ว เป็นไงบ้าง ปรับตัวได้หรือยัง วันแรกๆเกิดจะร้องไห้เลย รถติดและวุ่นวายมาก วันแรกๆเกิดจะร้องไห้เลย รถติดและวุ่นวายมาก แต่ตอนนี้เริ่มชินและชอบกรุงเทพแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เริ่มชินและชอบกรุงเทพแล้วล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเธอทำได้ ฉันบอกแล้วว่าเธอทำได้ ขอบใจที่ให้ฉันมาพักด้วยนะ ฉันชอบที่นี่มากเลย ขอบใจที่ให้ฉันมาพักด้วยนะ ฉันชอบที่นี่มากเลย ยินดีอยู่แล้ว เป็นเพื่อนกันต้องช่วยเหลือกัน ยินดีอยู่แล้ว เป็นเพื่อนกันต้องช่วยเหลือกัน วิวสระว่ายน้ำตอนกลางคืนที่นี่สวยจัง วิวสระว่ายน้ำตอนกลางคืนที่นี่สวยจัง มองเห็นไฟเมืองระยิบระยับเลย มองเห็นไฟเมืองระยิบระยับเลย
ใช่ ลมเย็นสบายดีด้วย เหมาะกับการมานั่งพักผ่อน ใช่ ลมเย็นสบายดีด้วย เหมาะกับการมานั่งพักผ่อน ถ้าฉันทำงานผ่านโปรแล้ว ฉันว่าจะหาห้องเช่าในตึกนี้อยู่ยาวเลย ถ้าฉันทำงานผ่านโปรแล้ว ฉันว่าจะหาห้องเช่าในตึกนี้อยู่ยาวเลย เอาสิ ดีเลย จะได้เป็นเพื่อนบ้านกันไปนานๆ เอาสิ ดีเลย จะได้เป็นเพื่อนบ้านกันไปนานๆ That story is truly wonderful. I knew you would love it.